สวัสดีครับท่านผู้ชมท่ามกลางสถานการณ์น้ำท่วมที่กำลังเดินทางกำลังจะเข้าบ้านแอดมินเลยแหละครับที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านตอนนี้น้ำเดินทางมาถึงตัวเมืองอำเภอเมืองน่านแล้วแหละครับช่วงเวลาสัก 5-6 โมงวันนี้ถ้าเผื่อไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคาดหมายนะครับว่ามันจะท่วมที่บ้านห้วยแก้วอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านซึ่งมันก็จะเกิดซ้ำเป็นปีที่2ก็ต้องขอบใจนะครับสมาชิกทุกท่านที่ส่งแรงใจมาให้แอดมินนะครับเพื่อที่จะทำรายงานข่าวสงครามรัสเซียยูเครนต่อไปท่านผู้ชมครับชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปแม้ว่าสงครามกับน้ำที่กำลังจะเผชิญอยู่มันจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนก็ตามท่านผู้ชมครับอเมริกาใช้เวลานะครับกว่าทศวรรษในการผลิตลูกจรวดป้องกัน Patriot เพื่อป้องกันโดรนที่ราคาเครื่องละ $20,000 อัตราแลกเปลี่ยนมันคือปัญหาสำคัญ Patriot Pack 3 ลูกจรวดราคา$4 ล้านสหรัฐรวมอุปกรณ์ครบชุดอาจจะมากถึง 1.1 พันล้านดอลลาร์สหรัฐก่อนสงครามท่านผู้ชมสหรัฐซื้อขีปนาวุธเพียงไม่กี่ร้อยลูกต่อปีสงครามกับอิหร่านเต็มรูปแบบเริ่มต้น 28 กุมภาพันธ์อิหร่านตอบโต้ด้วยการเผาผลาญลูกจรวดป้องกันทุกวันทุกคืนสต็อกเหลืออยู่ระหว่าง1 ใน 3หรืออาจจะถึงครึ่งหนึ่งของจุดเริ่มต้นทราอัดและตัวสกัดกั้นที่ยิงจากเรือมีจำนวนน้อยนะครับพันธมิตรยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่โดยเฉพาะยูเครนแทบจะไม่มีใช้งานลูกเรือรายงานนะครับว่าปล่อยให้กระสุนตกบางพื้นที่แทนนะครับกว่าไม่ต้องใช้ลูกกระสุนสกัดกั้นนะครับโดยให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุกคามทหารมากกว่าแม้จะมีสัญญาณใหม่ก็ไม่มีใครคาดหวังนะครับว่าสต็อกมันจะกลับมาเหมือนเดิมก่อนสงครามโน่นเลยครับก่อนปี 2028 กว่าจะเข้ารูปร่างเดิมถ้าเผื่อยังไม่มีการนำไปใช้งานอีกครั้งเงินเคลื่อนไหวเร็วกว่าสายการผลิตมากนะครับส่วนที่ควรทำให้คนกังวลมันจะอยู่ทางด้านตะวันออกมีญี่ปุ่นเกาหลีใต้เป็นเป้าหมายสำคัญขณะที่แบตเตอรี่จากเกาหลีใต้ตอนนี้มันย้ายไปอยู่ที่ตะวันออกกลางเป็นที่เรียบร้อยเกาหลีใต้ตอนนี้กำลังเผชิญวิกฤตเหมือนกันคลังขีปนาวุธของจีนถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการคำนวณลักษณะเหตุการณ์แบบนี้โดยเฉพาะจีนและรัสเซียเฝ้ามองสงครามตะวันออกกลางตาไม่กระพริบท่านผู้ชมครับการลดลงของลูกจรวดป้องกันมันคือโอกาสที่2ชาตินี่แหละครับเฝ้ารอมานานสำหรับจีนท่านผู้ชมความเคลื่อนไหวคุกคามไต้หวันอาจจะยังไม่มากไปกว่านี้แต่สำหรับรัสเซียท่านผู้ชมโอกาสทองมันมาถึงแล้วนะครับเต็มไปด้วยแผนการที่ปูตินวางเป้าหมายไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับปูตินกำลังทดสอบระบบป้องกันและสัญญาณการเตือนภัยของยุโรปที่เกิดขึ้นและรัสเซียยั่วยุมานานกว่า2 ปีผ่านการทดสอบเป็นประจำจนสุดท้ายท่านผู้ชมครับรัสเซียจะรุกจริงโดยยุโรปนี่แหละครับจนแทบจะขยับตัวไม่ทันการทดสอบนะครับยุโรปโดยที่ยุโรปไม่ต่อต้านนี่แหละครับทำจนชาชินสุดท้ายนี่แหละครับรัสเซียก็จะบุกยุโรปมนุษย์ตัวเขียวตัวเล็กเนี่ยครับกำลังจะเริ่มทำงานอีกครั้งเหมือนเหตุการณ์ปี 2014 ในการยึดแคว้นไครเมียท่านผู้ชมครับสถานการณ์ประเทศยุโรปปัจจุบันไม่มียุโรปชาติใดเลยที่มีขีปนาวุธล่อนขีปนาวุธข้ามทวีปรวมถึงโดรนโจมตีเต็มรูปแบบรวมถึงระบบสกัดกั้นเพียงพอที่จะเอาชีวิตประเทศรอดจากการโจมตีถ้าเผื่อสงครามรัสเซียเกิดขึ้นถ้าเผื่อรัสเซียตัดสินใจบุกยุโรปในวันนี้ยุโรปยังคงพึ่งพาสหรัฐอเมริกามากเกินไปในการป้องกันทวีปของตัวเองรายละเอียดสำคัญมักถูกมองข้ามในการถกเถียงเรื่องกลาโหมนั่นก็คือยูเครนนี่แหละครับสามารถสู้รบต่อไปได้เพียงเพราะเริ่มสงครามด้วยอุปกรณ์หนักและกระสุนจำนวนมหาศาลที่ยังหลงเหลือจากสหภาพโซเวียตซึ่งประเทศในสหภาพยุโรปขาดแคลนกรุงเคียฟเข้าสู่สงครามด้วยกองทัพที่ผ่านการทดสอบในสนามรบพันยานเกราะกระสุนปืนใหญ่จำนวนมากและระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียที่ยังหลงเหลืออยู่รวมถึง S-300 และระบบบุ๊กนี่แหละครับประเทศในสหภาพยุโรปส่วนใหญ่ในปัจจุบันไม่สามารถเทียบเคียงกับฐานเริ่มต้นของยูเครนได้ตอนนี้หลายประเทศของยุโรปมีขีปนาวุธข้ามทวีปแทบจะเป็นศูนย์และขีปนาวุธล่อนนี่แหละครับเพียงหยิบมือเดียวระยะทำการเพียงไม่กี่ร้อยกิโลเมตรนะครับสต็อกระบบสกัดกั้นของยุโรปนั้นต่ำมาก
จนจะถูกกวาดล้างในไม่กี่วัน และกองทัพโดรนของยุโรปเองก็แทบจะไม่มีอยู่จริงในสถานการณ์ปัจจุบันการยับยั้งต้องอาศัยปริมาณอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมหาศาลการผลิตอาวุธทหารของยุโรปยังคงเคลื่อนไหวด้วยความเชื่องช้านี่แหละครับของสันติภาพหากต้องการขยับหรือว่ารอดชีวิตจากสงครามรัฐบาลของยุโรปจำเป็นต้องเร่งการผลิตอาวุธให้เร็วขึ้นนี่เลยครับจากที่เป็นอยู่ในปัจจุบันรัสเซียมีสต็อกอาวุธมหาศาลและยังคงผลิตไม่จำกัดขณะที่ยุโรปนี่เลยครับเปราะบางไร้เกราะป้องกันสหภาพยุโรปมีศักยภาพอุตสาหกรรมทั้งหมดที่ต้องการเพียงแต่ขาดสต็อกจริงและการผลิตจริงการแก้ไขเรื่องนี้นี่นะครับจึงไม่ใช่เพียงเรื่องของเจตจำนงทางการเมืองเท่านั้นท่านผู้ชมครับเจ้าหน้าที่นาโต้เปิดเผยนะครับว่าทันทีที่รัสเซียจะบุกโจมตีประเทศบอลติกหรือประเทศยุโรปชาติใดชาติหนึ่งโดยการยิงขีปนาวุธใส่ประเทศนั้นนี่แหละครับตามรายงานของบรายขั้นแรกท่านผู้ชมครับนาโต้จะสกัดกั้นขีปนาวุธที่กำลังมาและเริ่มปฏิบัติการโจมตีขนาดใหญ่ต่อโครงสร้างพื้นฐานทางทหารโดยเฉพาะคาลินินกราดติ่งเล็กๆในพื้นที่ทะเลบอลติกนี่แหละครับถูกห้อมล้อมด้วยชาตินาโต้ขณะเดียวกันก็จะโจมตีจุดยิงของรัสเซียที่อยู่ใกล้ชายแดนบอลติกมากที่สุดท่านผู้ชมครับขั้นที่2หากรัสเซียตัดสินใจเปิดการโจมตีด้วยกองกำลังเกาะไปยังรัฐบอลติกกองกำลังนาโต้นี่เลยครับจะรับมือการโจมตีเหล่านี้โดยการตั้งเขตสีเทาบนชายแดนเพื่อชะลอการลุกของรัสเซียและสร้างความสูญเสียหนักด้วยโดรนและระยะอุปกรณ์อัตโนมัติเพื่อหยุดแรงผลักดันของการโจมตีจากนั้นนี่แหละครับจึงจะโต้กลับด้วยกองพลเกาะเช่นกันขั้นที่3เมื่อการโจมตีถูกหยุดยั้งนี่แหละครับนาโต้จะจัดตั้งสะพานอากาศและเริ่มโจมตีโครงสร้างพื้นฐานทางทหารของรัสเซียในระยะไกลด้วยขีปนาวุธและโดรนลึกเข้าไปในประเทศล่าสุดท่านผู้ชมครับนาโต้ได้เริ่มปฏิบัติการทางอากาศขนาดใหญ่รอบคาลินินกราดของรัสเซียเช้าเมื่อวานนี้18สิงหาคมโดยมีเครื่องบินลาดตระเวนหลาย10ลำและเครื่องบินรบจำนวนมากเลยครับเข้าร่วมรัสเซียในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาได้เคลื่อนย้ายเรือรบที่สามารถติดตั้งขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกนี่แหละครับโดยเฉพาะเซอร์คอนได้นะครับและการขนส่งทางทหารจำนวนมากเข้าสู่ทะเลบอลติกโดยเฉพาะพื้นที่คาลินินกราดนี่แหละครับรวมถึงอาจจะมีการขนส่งโดรนขีปนาวุธอื่นรวมถึงกำลังทหารเข้ามาในพื้นที่ในขณะเดียวกันเหตุการณ์เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมครับกองกำลังทางอากาศของนาโต้นี่เลยครับมันก็เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันใกล้คาลินินกราดเครื่องบิน F-35 เครื่องบินรบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เครื่องบิน SRS ISR จะถูกส่งไปประจำการมีรายงานนะครับว่ามีการรวมตัวเครื่องบินนาโต้จำนวนมากหลาย10ลำในพื้นที่คาลินินกราดนี่แหละครับนำทัพโดย F-35A ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ EA-37B เครื่องบินISR Air Temp 2นี่แหละครับและรวมถึงเครื่องบินเติมน้ำมันกลางอากาศนะครับการรวมตัวนักรบล่องหนระบบอิเล็กทรอนิกส์และรวบรวมข้อมูลข่าวกรองการเติมน้ำมันกลางอากาศในภูมิภาคทางทหารที่อ่อนไหวที่สุดในยุโรปนี่แหละครับมันเกิดขึ้นทันทีเมื่อรัสเซียเคลื่อนเรือรบเข้ามาในทะเลบอลติกนาโต้กำลังรวมกำลังทางอากาศขั้นสูงบางส่วนไว้ที่ขอบเขตบอลติกของรัสเซียมันกำลังทำให้ทะเลบอลติกนี่แหละครับมันคึกคักเดือดอย่างมากในปัจจุบันในขณะที่พี่ใหญ่เยอรมนีท่านผู้ชมครับกำลังเตรียมพร้อมสำหรับสงครามกับรัสเซียและกำลังแสดงท่าทีข่มขู่ที่จะยึดภูมิภาคนะครับคาลินินกราดของรัสเซียหากรัสเซียพยายามโจมตีชาตินาโต้ชาติใดชาติหนึ่งนี่แหละครับคาดว่ากำลังมีการติดตั้งอาวุธครั้งใหญ่และเตรียมความพร้อมในกองทัพเยอรมันโดยเฉพาะบางส่วนนี่แหละครับได้รับความช่วยเหลือจากยูเครนท่านผู้ชมครับนาโต้จะโจมตีคาลินินกราดและคาบสมุทรโคเรสนะครับเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กและน่านน้ำทะเลดำในกรณีที่เกิดสงครามกับรัสเซียผู้บัญชาการกองทัพอากาศเยอรมันระบุไว้นะครับเยอรมันพร้อมที่จะต่อสู้กับรัสเซียในวันนี้นี่นะครับและพร้อมที่จะปกป้องทุกตารางนิ้วของดินแดนนาโต้ท่านผู้ชมครับมันก็เลยทำให้สหภาพยุโรปในปัจจุบันมันร้อนระอุกลับขึ้นมาทันที
และการทดสอบยุโรปอีกครั้งของปูตินมันอาจเกิดขึ้นในอีก 48 ชั่วโมงต่อจากนี้ไปท่านผู้ชมเมื่อข่าวกรองสหรัฐรายงานนะครับว่ากำลังมีภัยคุกคามครั้งใหญ่ในการโจมตีกรุงเคียฟนี่เลยครับซึ่งมีความเป็นไปได้สูงของการโจมตีแบบผสมผสานต่อกรุงเคียฟและภูมิภาคโดยรอบนี่เลยครับอาจเกิดขึ้นใน 48 ชั่วโมงข้างหน้าการโจมตียูเครนครั้งใหญ่ด้วยโดรนและขีปนาวุธนี่เลยครับอาจมีลูกจรวดและโดรนบางส่วนนี่เลยครับทั้งตั้งใจและผิดพลาดนี่เลยครับลุกล้ำชาตินาโตอีกครั้งเหมือนเหตุการณ์วันที่ 30 กรกฎาคมที่ขีปนาวุธล่อน KH-101 นี่เลยครับลุกล้ำไปถึงโปแลนด์กว่า 90 กิโลเมตรและเหตุการณ์ครั้งนี้ท่านผู้ชมครับมันอาจรุนแรงกว่าที่ผ่านมาและขยายขนาดสงครามทันทีท่านผู้ชมครับก่อนหน้านี้นี่นะครับมีความวิตกกังวลว่าสงครามรัสเซียยุโรปมันจะเกิดขึ้นหรือไม่และตอนนี้ไม่ต้องลุ้นเลยครับท่านผู้ชมครับสงครามรัสเซียยุโรปมันกำลังจะเกิดขึ้นเพราะว่าตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วโดยที่ไม่ต้องลุ้นแล้วล่ะครับรวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ